เราจะมาโชว์เครื่องเขียนที่เราไปซื้อมาจากญี่ปุ่นแล้วก็จะพาไปทัวร์ร้านเครื่องเขียนที่ญี่ปุ่นด้วยคือทุกปีปั่นจะชอบหาโอกาสไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะไป stock up supply เมื่อก่อนจะต้องไปบ่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปบ่อยขนาดนี้แล้วเพราะว่าของบางอย่างที่ไทยก็มีขายแต่ถ้ามีโอกาสไปปั่นก็จะยังชอบไปที่นั่นอยู่ดีเพราะว่ามันมีเครื่องเขียนหลายแบบที่ในไทยยังไม่เอาเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญนะราคาเครื่องเขียนมันถูกมากๆเมื่อเทียบกับเครื่องเขียนที่เขานำเข้ามาแล้วมามาร์กอัพขายที่ไทยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยที่สำคัญที่ปั่นชอบไปเนี่ยชื่อร้านว่าเซไคโดะคือในโตเกียวมันมีร้านเครื่องเขียนให้เข้าไปหลายร้านมากขึ้นอยู่กับว่า preference ของเราคืออะไรร้านที่ดังอีกร้านหนึ่งเนี่ยชื่อร้านว่าเคอิโตยะคือมันจะเป็นร้านที่มีกำแพงที่มีพิกเมนต์สีเยอะๆแล้วก็มีกระดาษสีมันจะอยู่ในกินซ่าของมันจะค่อนข้าง gear towards แบบเหมือนเป็นงานคราฟต์หรือว่างาน scrapbook หรือว่าเป็นจดหมายโปสการ์ดค่อนไปทางแบบบุคคลทั่วไปที่ชอบเล่นเครื่องเขียนนะก็น่าจะ prefer เคอิโตยะมากกว่าแต่ร้านที่เราชอบไปเนี่ยมันจะเป็นร้านที่แบบเอาตรงๆดีไซน์ของร้านมันน่าเบื่อกว่าเคอิโตยะนิดนึงของมันซีเรียสจริงจังแล้วก็เยอะมากๆร้านมันชื่อว่าเซไคโดะอยู่ในบริเวณชินจูกุการเดินทางไปเซไคโดะนี้ก็ไม่ยากมากก็คือลงสถานีแล้วก็เดินไปได้ไกลนิดนึงสันฐานมันคือเป็นตึกทั้งตึกเลยเป็นร้านเครื่องเขียนเท่านั้นแล้วมันมีแบบ8 ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็จะแยกสัดส่วนว่าแบบเป็นของใช้ประเภทไหนอย่างชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็น stationery ทั่วไปพวกดินสอปากกาเทป scrapbook ของน่ารักกุ๊กกิ๊กต่างๆพอชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยจะเป็นแบบอุปกรณ์ศิลปะของ artist use มีชั้นหนึ่งแบ่งเป็นชั้นของสีน้ำชั้นหนึ่งเป็นของสีน้ำมันชั้นหนึ่งเป็นชั้นขายกระดาษแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีชั้นแบบซื้อเฟรมสามารถคัสตอมผ้าที่อยากจะขึงเฟรมชั้นเอาไว้เข้ากรอบรูปชั้นที่ขายแบบโอ๊ยต่างๆนานาเยอะมากคือแบบคือของมัน specialist สำหรับแบบ serious artist เลยแหละร้านเนี้ยนะแล้วก็ของราคาไม่แพงนี่ไม่ใช่ถุงของเซไคโดะนะอันนี้เป็นถุงอื่นคือจริงๆปั่นไปมาตั้งแต่ตอนช่วงปีใหม่แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ว่างทำวิดีโอก็เลยเพิ่งมาทำมาตอนนี้สีมันก็เลยจริงๆก็แอบใช้ไปแล้วแหละมันก็จะแบบว่ามีความเปรอะเปื้อนนิดนึงอุ๊ยทำผ้าปูเตียงเลอะจ้ะก็ปั่นไปซื้อกวอชของ Winsor Newton แล้วก็ HWC มากวอช2ยี่ห้อนี้เนี่ยมันต่างจากวอชยี่ห้ออะคริล่าที่ปั่นไปซื้อมาเมื่อรอบที่แล้วซึ่งจากชื่อมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีคุณสมบัติที่คล้ายสีอะคริลิกมากกว่าสีมันพออยู่ในจานสีน้ำแล้วมันแห้งมันไม่สามารถจะใส่น้ำแล้ว reactivate ขึ้นมาได้อีกเหมือนแบบมันสีน้ำนี่เราก็เลยไปแก้มือใหม่เราก็เลยไปซื้อสีวอชของ Winsor Newton แล้วก็ HWC มาก็ไม่ผิดหวังก็คือดีอย่างที่คิดไว้ก็จะเป็นสีวอชที่ละลายน้ำได้ดีกว่าสีวอชของอะคริล่าซึ่งใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถไปดูวิดีโอที่ปั่นลิงก์ไว้ตรงการ์ดอันนี้ได้ค่ะซึ่งปั่นทำเปรียบเทียบวอชกับสีน้ำไว้ให้ดูมีเซกชันให้เราสามารถไปซื้อสีไม้แบบทีละแท่งได้สีไม้พรีเมียมพวกอาเช่พริสมาคัลเลอร์ก็หยิบเป็นแท่งๆเอาได้ซึ่งเราคิดว่ามันดีมากเพราะว่าเวลาเราใช้สีไม้ต่อให้เราซื้อมาแบบ 1,580 สีเราก็จะใช้อยู่แค่4-5 สีโปรของเราจ่าย 5-6 พันซื้อตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นเพื่อไปซื้อไอ้สีที่เราต้องการดีกว่าเพราะว่านอกจากจะได้ช้อปปิ้งแล้วยังได้กินข้าวแล้วก็ได้เดินเที่ยวอีกด้วยนะมันคุ้มกว่ากันเป็นไหนๆนะชิ้นที่2ซึ่งเราตื่นเต้นมากๆที่เราเจออันนี้มันคือมันหนักมากหมึกวาดรูปของโฮบายคือไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นสีหมึกค่ะสีหมึกมันก็คล้ายๆสีน้ำแหละแต่เหมือนกับว่ามัน ready made ผสมมาแล้วก็สีมันจะมีความจัดแล้วก็แห้งไวมากยี่ห้อแบบดีอะไรเลยนะก็จะตกขวดละแบบ120 180ซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้โหอภิมหาแพงมากๆแต่ว่ารอบนี้เราไป
มันเป็นแบบช่วงปีใหม่พอดีไงของมันก็เลยลดราคาเราเคยเห็นสีเซตเนี้ยวางขายในเว็บไซต์แต่ว่ามันโซเอาทุกที่เลยเราไปได้มาในราคาแบบ 1,200 บาทหมดนี่อ่ะกี่สีอ่ะ12 สีคือแบบฉันมีความสุขมาก I'm so looking forward to try all of this ของต่อไปที่เราซื้อมาก็คือมันจะไม่โฟกัสจริงๆหรอโฟกัสแล้วคือ drawing gum จริงๆแล้วมันก็คือยางกันสีมันคือแบบเป็นยางพาราอยู่ในกระปุกอะที่เราเอาผู้การจิ้มเสร็จแล้วก็ทาลงไปบนกระดาษมันก็จะทำให้แบบว่ามันเว้นขาไว้อะก่อนหน้านี้เราใช้แบบกระปุกแล้วด้วยความที่มันเป็นยางพาราเวลาเราจิ้มผู้การลงไปอะผู้การอันนั้นก็จะเสียไปเลย drawing gum เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนหัวมาร์กเกอร์แล้วเราก็แบบตึกกดแล้วก็ราคา120หรือ80 บาทเราก็จำไม่ได้แต่เราจำได้ว่าไม่แพงเท่าไหร่ไว้ถ้าลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเวิร์กหรือเปล่าเจ้านี่มันเรียกว่าแผ่นพาสเทลงั้นเรามีแผ่นพาสเทลแบบเป็น power ใหญ่แล้วแต่ว่ามันเป็นแบบสีมันยังไม่ครบรอบนี้เราเลยไปซื้อแบบสกินโทนที่เราชอบใช้มามากขึ้นคือแผ่นพาสเทลมันมีเซตสำหรับ drawing ด้วยนะซึ่งเรารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายกว่าแบบเวลาไปซื้อชาโคแท่งๆมาแล้วก็แบบมือไม้เลอะเทอะเปื้อนไปหมดต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อมาคือกระดาษแบบนี้มันเป็นกระดาษทำมือที่แบบว่าขอบมันรักเก็ตนิดนึงจริงๆแล้วมันเป็นโปสการ์ดแหละเขามีที่ให้ติดสแตมป์เราว่านี่น่าจะประมาณแบบ200 กรัมได้อะแล้วก็หอมมากเนื้อดีมากมีใครเป็นเหมือนเราบ้างป้าที่แบบเวลาซื้อกระดาษอะสิ่งที่ทำคือแบบไม่มีใครเป็นใช่ไหมเราคงเป็นอยู่คนเดียวไอ้โรคจิตลมกระดาษป้ายเป็นกระดาษสีน้ำของยี่ห้อ Waterford อีก2,700 เยนหรือประมาณ500เกือบ600 บาทคือยี่ห้อ Waterford เนี่ยเราได้ยินกิตติศัพท์มาว่าเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างดีเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคจ่ายได้ค่ะเอาเลยค่ะกินเนื้อย่างยังแพงกว่านี้ Stellar and Brownie มันบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น 100% คอตตอนแล้วก็เป็นสีครีมแล้วก็ต่างๆนานาก็ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงว่าอยากลองใช้อะไรจะจับมาบอกนะหมดแล้วของที่ซื้อมารอบนี้ไม่ได้ซื้อมาเยอะขนาดนั้นนะเน้นพาทัวร์ร้านเครื่องเขียนมากกว่าจากเซไคโดะแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีร้านเครื่องเขียนอื่นๆที่สามารถแวบๆไปได้ก็จะมีร้านเครื่องเขียนของโตเกียวอะซึ่งของที่ขายอะก็เยอะ variation เยอะแล้วก็มีของดีๆไซส์มันก็จะเล็กกว่าเซไคโดะแต่ว่าอุปกรณ์สำคัญจำเป็นต่างๆอะก็มีค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็เดินทางง่ายอย่างโตเกียวที่เราไปรอบนี้เนี่ยมันเป็นตัวห้างที่แบบติดกับรถไฟฟ้าเลยที่นี่จะมีพวกแบบของเล่นแคชชวลเยอะกว่าของทำสแครปบุ๊กของน่ารักกุ๊กกิ๊กต่างๆนอกจากโตเกียวเซไคโดะแล้วเนี่ยรอบนี้เรามีเพื่อนแนะนำให้เราไปที่ไดคันยามะทีไซด์ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบดีไซน์คอมมูนิตี้มอลล์สเปซมันจะไม่ได้มีแค่ร้านเครื่องเขียนอะมันจะมีร้านหนังสือร้านขายกล้องขายจักรยานร้านกาแฟต่างๆอยู่ในนั้นด้วยพอเราไปถึงแล้วเราพบว่ามันไม่ได้มีของแบบที่เราอยากได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันเหมือนเน้นเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์มากกว่ามันมีสเปซที่เป็นร้านหนังสืออะแล้วเหมือนกับก็ซื้อหนังสือเสร็จแล้วก็มานั่งกินกาแฟต่อได้เลยแล้วบรรยากาศมันก็ดีมากๆสวยที่ไซต์อ่ะมันจะมีร้านเครื่องเขียนซึ่งคัสตอมไมซ์ปากกาหมึกซึมเกรดดีๆอ่ะร้านใหญ่แล้วก็แบบอลังการมากๆเราไม่ได้เป็นสายปากกาหมึกซึมแล้วเราก็ไม่ได้เขียนคาลิกราฟเราเลยไม่รู้ว่าแบบของที่มันเอามาวางขายเนี่ยมันเป็นของคุณภาพดีมากหรืออะไรยังไงมากหรือเปล่าแต่ก็เอาเป็นว่าแบบถ้าใครอยากจะลองเที่ยวแบบดีไซนิ่งอ่ะก็ลองแวะไปได้คันยามะทีไซด์ดูก็ดีเหมือนกันวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูวิดีโอมาจนถึงตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ปั่นซื้อมาในรอบนี้เนี่ยปั่นก็จะรีวิวแล้วก็ลองใช้ให้ดูในวิดีโอถัดๆไปซึ่งถ้าอยากดูวิดีโอถัดๆไปก็ควรจะต้อง subscribe และกดกระดิ่งนะคะจะได้มีรู้ว่าปั่นอัพวิดีโออะไรบ้างวันนี้ก็ไปก่อน